มาลองบอพานครับในการครับกับน้ำมูลครับเวลาตีหาน้อยๆตีหาเกือบ6 โมงครับน้ำขึ้นไวมากเลยครับผมตัวหมดแล้วครับผมขุดน้ำปลาน้ำปุ้งครับรอชมผลงานครับกับเครื่องยางเครื่องหาจุดหาแรกครับ